สวัสดีครับก็วันนี้เรามาคุยกันถึงในเรื่องตัว Linear Guide ของ Highwind นะครับก็หลายๆท่านสอบถามเข้ามาว่าตัวบล็อกแต่ละไซส์เนี่ยมันรับน้ำหนักได้เท่าไหร่นะครับวันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูตัวไซส์15นะครับไซส์15ไซส์เล็กๆแบบนี้นะครับแบบนี้เลยนะครับตัวเนี้ยถ้าตามแคตตาล็อกมี2ค่าที่ท่านต้องสนใจก็คือตัว Static Load กับ Dynamic Load นะครับ Static คือคงที่ไม่มีการเคลื่อนที่ Dynamic คือการเคลื่อนที่นะครับเพราะฉะนั้นตัวบล็อกตัวนี้ให้ดูช่องนี้เป็นหลักนะครับเคลื่อนที่ตามตัวรางนะครับก็ถ้าตามตารางเนี่ยอยู่ที่ 14.7 กิโลนิวตันเมตรกิโลนิวตันนะครับกิโลนิวตันตัวนี้ถ้าแปลงเป็นกิโลกรัมก็อยู่ได้ 1,470 กิโลกรัมนะครับก็ถือว่าเยอะมากสำหรับบล็อกไซส์ตัวเล็กๆแค่นี้ตัวเดียวนะครับแน่นอนว่าท่านออกแบบไม่ได้ใช้ตัวเดียวต้องใช้2ตัวบ้าง4ตัวบ้างแล้วแต่งานที่ออกแบบนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องหนักอาจจะไม่ต้องกังวลมากนะครับสิ่งที่ต้องกังวลคือโมเมนต์เนื่องจากบล็อกตัวนี้พอไปอยู่บนรางแล้วมีการรับแรงหลายๆมิตินะครับด้านนี้งัดขึ้นงัดลงงัดหน้างัดหลังนะครับมีงัดได้ทุกทิศทางซึ่งโมเมนต์ตัวนี้ค่าของมันก็คือให้มองที่ตรงกลางของตัวบล็อกนะครับจุดกึ่งกลางของตัวบล็อกนะครับแล้วก็ระยะที่ห่างออกไป1กิโล1 เมตรนะครับระยะที่ห่างไป1 เมตรตัวค่าของไซส์15เนี่ยไซส์15ตัวนี้นะครับรับได้ที่100 กิโลกรัมนะครับจากจุดตรงกลางนี้ห่างออกไป1 เมตรรับได้ที่100 กิโลกรัมเพราะฉะนั้นแรงที่จะมาทำเนี่ยก็คือตัวบล็อกตัวนี้มาวางต้องไม่เกิน100ต้องไม่เกิน100 กิโลกรัมนะครับสิ่งที่ท่านต้องกังวลคือตรงนี้ครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่อยากให้ทุกท่านสนใจในการออกแบบรางนิดนึงนะครับก็คือเรื่องความยาวในตารางของไฮวินเนี่ยกำหนดมาให้ว่ารูระยะห่างของรูนะครับระยะห่างของรูที่ยึดรางเนี่ยในแต่ละไซส์จะมีขนาดไม่เท่ากันตัวไซส์15เนี่ยระยะห่างของรูคือ60นะครับจากกึ่งกลางถึงกึ่งกลางรูคือ60นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่ท่านออกแบบผมยกตัวอย่างให้อย่างความยาวรวมทั้งหมด 1,200 มิลลิเมตรท่านจะต้องคำนวณโดยวิธีการที่เอา 1,200 ตั้งที่ท่านต้องการนะความยาวทั้งหมดที่ท่านต้องการหารด้วย60ก็คือระยะรูว่าได้ทั้งหมดกี่รูต้องมีรูเนี่ยทั้งหมดกี่รูนะครับพอหารได้แล้วท่านจะได้คำตอบข้อนี้คือ20นะครับ n ตัวนี้จะกลายเป็น19แล้วก็เอาจำนวนรูที่หารได้ทั้งหมดลบ1นะครับก็จะได้19รูทีนี้ไปลองดูว่า19รูเนี่ย19รูคูณกับ60เราจะได้อยู่ที่ประมาณ 1,140 มิลลิเมตรครับเพราะฉะนั้นหัวท้ายก็จะเหลือตรงหัวท้ายเนี่ยรวมแล้ว60นะครับหาร2ก็จะเป็น30เพราะฉะนั้น e 1 e 2ก็เท่ากับ30นี่เป็นวิธีการออกแบบที่ถูกต้องในการเลือกความยาวของตัวไกด์เวย์นะครับเพื่อที่จะเอาไปออกแบบนะครับ e 1 e 2หลายท่านอาจจะมองว่าเฮ้ยมันไม่จำเป็นมันไม่สำคัญใช่ถ้าท่านออกแบบงานแค่ท่อนสั้นๆอันเดียวไม่สำคัญครับแต่ถ้าท่านออกแบบงานที่ต้องเอาไปต่อเช่นท่านใช้ยาวทั้งหมด8 เมตรหรือว่ามากกว่านั้นแสดงว่าท่านต้องมีรางตัว Linear Guide อย่างน้อย2ท่อนมาต่อกันตรงนี้สำคัญแล้วเพราะว่าระยะห่างของรูที่ปลายเนี่ย e 1 e 2เนี่ยที่มาต่อกันเนี่ยต้องมีระยะห่างที่เท่ากันทำไมครับเพราะว่ามีลูกค้าหลายท่านคิดว่ามันไม่จำเป็นไม่ต้องสำคัญด้านหนึ่งด้านเบอร์1เนี่ยไกด์เบอร์1ระยะปลาย30เขาอีกด้านหนึ่งที่เป็นหัวท่านต่อไว้60เวลาที่ท่านเอามาต่อกันถึงท่านจะกึงให้มันต่อกันสนิทแค่ไหนแรงที่กดจากน็อตที่ขันลงไปที่ตัวรูเนี่ยนะครับ2ข้างเนี่ยมันจะไม่เท่ากันเพราะระยะห่างจากรูไม่เท่ากันจะเป็นปัญหาในการติดตั้งถึงแม้ว่าท่านติดตั้งในครั้งแรกใช้งานได้ในระยะยาวมันก็จะเริ่มงัดเริ่มห่างนะครับเริ่มจะมีการเหลื่อมล้ำกันขึ้นมาของตัวไกด์เวย์เรื่องนี้มันทำให้บล็อกแตกเสียหายมาเยอะแล้วนะครับก็อยากให้ท่านระวังกันสำหรับวันนี้ครับก็หวังว่าทุกท่านจะได้ไอเดียในการออกแบบตัว Linear Guideway ไปใช้งานกันนะครับแล้วก็อย่าลืมโปรช็อปครบจบในที่เดียวครับผม